เกลือหน่อยกินง่ายอุปกรณ์ที่เราใช้ข่าตะไคร้ทำให้ละเอียดใบมะกรูดโขลกก่อนโขลกไปถ้วยมาวางไว้นี่จะตบไม่ถนัดกล้องอยู่ตรงนี้ก็มาบังมาตรงเนี้ย ขอโทษครับแต่ไม่ใจตั้งเลยอ๋อไม่เผ็ดมันใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มันมีพริกแกงไงผมใส่พริกแกงไปมันได้สีไว้เฉยพริกขี้หนูแค่อะไร10 เม็ดถึงใส่คนวันนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงมันหอม วัดแล้วก็ลงอันเดียวกันนะ อันเดียวกันใส่ตามใจชอบ ได้ อันนี้ที่ความรู้สึกแล้วปรุงรสซีอิ๊วขาวหน่อยนึงร้อนเล็กๆเนี่ยก็ออกหวานไม่อร่อยอย่าไปเชื่อใครเขานะว่าผมคิดว่ามันทำให้ผมก็ไม่จริงที่หมอเขาออกมาบอกนะไอ้เขากำลังจะว่ามันไม่ใช่เขาใจกันผิดแต่สมัยโบราณนะพอเราหน่อยเดียวไงเก็บของหมอคนกระทำแล้วเราก็ลองกินดูเราพอแบบนี้ไหมนี่ไก่ก็ยังไม่สุกแต่ก็ไหม้แล้ว แล้วก็ถอนน้ำมันออกแล้วสุกแล้วน้ำมันจะออกเกี่ยว
หลอดปะหลอด แต่ข้าวก็ได้ไม่เป็นไรพริกที่เราเตรียมไว้และอะไรเลย ไทย ไข่สด ไทยพริกไทย ตัวเล็กนี่ไข่ถูกไหมถูกแล้วถูกแล้วเพราะว่าไก่มันแช่แข็งเดี๋ยวมันก็จะตกเลยแบบนี้ไก่ตอนสุดท้ายเดี๋ยวให้มันตกหน่อยถ้าเป็นกะเพราก็จะติดไฟก่อนแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ดีแต่ยี่หร่ามันไม่ออกกลิ่นหอมถ้ามันไม่ตกกลิ่นมันจะไม่ออกไม่หอมอ่ะแต่ถ้าเป็นในกะเพราเนี่ยเขาปิดไฟก่อนนะแต่ตอนนี้ก็เติมได้ที่ไฟหอมก็ใส่กะเพราเนี่ยแต่ใบยี่หร่าไม่หอมเลยถ้าไม่โดนไฟมันเป็นโอเคจะได้ติดแค่ได้